คันเลยต้องขึ้นพุ่นต้องให้รถนู้นขึ้นก่อนนะที่จริงเนาะน่าจะขึ้นนะรถนู้นขึ้นก่อนเนาะจอดนี่นะอีกก็ต้องทาบักกันไหมอ่ะอ๋อเนี่ยตะกี้รอขึ้นคันสองก็ดีเนาะถ้ารอถ่าคันนี้ก็มีที่นั่งข้างในไม่โดนแต่ไม่มีฝุ่นแล้ว